บัวแก้วเสียงอ่านธรรมเพื่อการบำบัดจิตใจพระพุทธภาษิตยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีความเพียรมีสติมีการงานบริสุทธิ์ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำเป็นผู้สำรวมมีชีวิตอันประกอบด้วยธรรมไม่ประมาทพระธรรมบทเรื่องกุมภโคสกะธรรมเป็นเหตุให้ยศเจริญกุมภโคสกะเป็นบุตรเศรษฐีแห่งเมืองราชคฤห์มีทรัพย์มากถึง40 โกฏคราวหนึ่งเกิดอหิวาตกโรคระบาดหนักสัตว์เล็กๆย่อมตายก่อนต่อมาจึงถึงมนุษย์ในพวกมนุษย์พวกทาสและกรรมกรก็ตายก่อนเจ้าของบ้านตายทีหลังเมื่ออหิวาตกโรคจับเศรษฐีและภรรยาเขาทั้งสองมีหน้านองไปด้วยน้ำตามองดูบุตรของตนซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆแล้วพลางกล่าวว่าลูกเอ๋ยการหนีโรคชนิดนี้ท่านว่าต้องพังฝาเรือนไปเจ้าจงทำอย่างนั้นเถิดอย่าได้ห่วงใยพ่อและแม่เลยเมื่อยังไม่ตายก็จงกลับมาขุดเอาทรัพย์ซึ่งพ่อและแม่ฝังไว้ให้40 โกฏเลี้ยงชีพต่อไปเถิดเด็กน้อยเชื่อมารดาบิดาร้องไห้และไหว้ท่านทั้งสองแล้วพังฝาเรือนหนีไปอยู่ณภูเขาลูกหนึ่งเป็นเวลาถึง12 ปีจึงได้กลับมาเมื่อเขาได้กลับมาใครๆก็ต่างจำเขาไม่ได้เพราะตอนที่ไปนั้นเขายังเด็กมากเมื่อกลับมาตอนเป็นหนุ่มแล้วมีหนวดเครารุงรังเมื่อมาถึงเขาก็ได้เข้าไปตรวจดูที่ฝังทรัพย์เห็นยังเรียบร้อยดีทุกอย่างเขาจึงได้คิดว่าใครๆก็ต่างจำเราไม่ได้ถ้าเราขุดทรัพย์ออกมาใช้สอยคนทั้งหลายก็จะประหลาดใจว่าคนเข็นใจนี้ไปเอาทรัพย์มาจากที่ใดเขาจะพึงจับเราเบียดเบียนเราอย่ากระนั้นเลยเราเก็บทรัพย์ไว้อย่างเดิมก่อนแล้วไปรับจ้างทำงานเลี้ยงชีพดีกว่าเมื่อตกลงใจดังนี้แล้วกุมภโคสกะก็ออกหางานทำเขาจึงได้ไปทำงานรับจ้างเป็นแขกยามคอยปลุกคนงานในที่แห่งหนึ่งหน้าที่ของเขาคือตื่นตั้งแต่เช้ามืดเที่ยวปลุกคนงานให้ลุกขึ้นเตรียมเกวียนหุงข้าวสวยหุงข้าวยาคูเป็นต้นเขาได้เรือนพักหลังเล็กๆหลังหนึ่งพักอาศัยอยู่เพียงผู้เดียวเขาได้ทำหน้าที่นั้นอย่างดีที่สุดไม่เคยบกพร่องไม่เคยนอนตื่นสายเลยวันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารได้สดับฟังเสียงของเขาธรรมดาพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้อย่างรู้เสียงสัตว์ทุกชนิดเมื่อทรงสดับฟังเสียงของกุมภโคสกะจึงได้ตรัสว่านั่นเป็นเสียงของคนมีทรัพย์มากนางสนมคนหนึ่งยืนเฝ้าอยู่ณที่ใกล้ๆก็ได้คิดว่าปกติพระราชาทรงไม่ตรัสอะไรเหลวไหลเป็นแน่แท้จึงรีบสั่งให้คนไปสืบดูแต่ความจริงกลับปรากฏว่าเป็นเพียงเสียงของชายเข็นใจคนหนึ่งที่ทำงานรับจ้างเป็นแขกยามคอยปลุกคนให้ตื่นขึ้นทำงานพระราชาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วก็ทรงเฉยเสียในวันที่2และวันที่3เมื่อทรงสดับเสียงของกุมภโคสกะก็ทรงได้ตรัสว่านั่นเป็นเสียงของคนมีทรัพย์มากนางสนมจึงได้คิดว่าพระราชาไม่เคยทรงตรัสอะไรเหลวไหลเลยจะต้องมีอะไรลี้ลับเป็นอยู่แน่จึงทูลถามพระราชาว่าหากข้าพระองค์ได้ทรัพย์สัก1,000ข้าพระองค์จักไปทำอุบายเอาทรัพย์จากชายผู้นั้นมาสู่ราชสกุลให้ได้พระราชาพิมพิสารก็ทรงพระราชทานทรัพย์1,000ให้นางสนมไป
นางสนมและลูกสาวก็ทำทีใส่เสื้อผ้าเก่าๆแซงทำเป็นคนเดินทางมุ่งไปสู่ถนนอันเป็นที่อยู่ของพวกคนรับจ้างนางและลูกสาวจึงเข้าไปขอพักอาศัยในเรือนหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเรือนของกุมภโคสกะแต่เจ้าของบ้านปฏิเสธว่าในเรือนนี้มีคนอาศัยอยู่มากแล้วพวกแม่คุณจงไปขออาศัยที่เรือนกุมภโคสกะซึ่งอยู่แต่เพียงผู้เดียวเถิดนางสนมและลูกจึงได้ไปขออาศัยอยู่ที่บ้านของนายกุมภโคสกะสัก2-3 คืนแต่เขาก็ได้บอกปฏิเสธแต่นางก็อ้อนวอนว่านายจ๋าฉันทั้งสองขอพักอยู่วันนี้วันเดียวพอเช้าตรู่ก็จะไปแล้วกุมภโคสกะจึงยอมให้พักอย่างเสียมิได้พอวันรุ่งขึ้นเมื่อกุมภโคสกะจะออกไปทำงานนอกบ้านนางก็ได้กล่าวว่านายจ๋าขอนายจงมอบค่าอาหารสำหรับนายไว้แล้วจึงค่อยไปเถิดฉันจะจัดแจงหุงต้มอาหารไว้เพื่อนายเองกุมภโคสกะจึงได้บอกปัดไปว่าอย่าเลยฉันจะหุงเองต้มกินเองได้แต่เธอก็รบเร้าบ่อยๆจนกุมภโคสกะยอมใจอ่อนเมื่อเธอได้กหาปณะมาก็ไม่ได้ใช้ทรัพย์ของกุมภโคสกะไปซื้อหาอาหารแต่อย่างไรเพียงแต่ว่ารับไว้เท่านั้นนางได้ไปซื้อข้าวสารอย่างดีเครื่องครัวและอาหารอย่างดีมาปรุงอาหารให้อร่อยอย่างชาววังอาหารนั้นมีรสเลิศควรแก่พระราชาเสวยเมื่อกุมภโคสกะกลับมาได้ริมรสอาหารเช่นนั้นก็ชื่นชมเบิกบานนางสังเกตรู้อาการนั้นแล้วจึงกล่าวว่านายจ๋าฉันทั้งสองเป็นผู้เมื่อยล้าขอพักอาศัยอยู่ในเรือนนี้แลสัก1-2 วันเถิดเขาจึงได้ตอบว่าได้สิจ๊ะนางจึงได้ต้มหุงอาหารอย่างอร่อยให้กุมภโคสกะทั้งเช้าทั้งเย็นและขอพักอาศัยยืดเยื้อเรื่อยมาต่อมาวันหนึ่งนางชาววังได้วางอุบายแอบตัดเชือกเตียงโครงไม้ถักด้วยเชือกของกุมภโคสกะจนเขานอนไม่ได้เมื่อกุมภโคสกะถามนางจึงบอกว่าฉันมิอาจห้ามได้เลยพวกเด็กๆเข้ามาเล่นกันจนเตียงขาดนะสิกุมภโคสกะเมื่อลุกขึ้นมาจากพื้นได้หลังจากเตียงขาดเขาจึงกล่าวว่าฉันจะทำอะไรได้ฉันเป็นผู้ไม่มีที่นอนแล้วจะไปนอนที่ไหนได้นางชาววังจึงกล่าวว่าช่างเถอะอย่าวุ่นวายไปเลยท่านนายจักไปไหนกันในเวลานี้ดังนี้แล้วจึงเรียกธิดามาบอกว่าแม่หนูเจ้าจงทำโอกาสสำหรับเป็นที่นอนแห่งพี่ชายของเจ้าเถิดธิดานั้นนอนที่ข้างหนึ่งแล้วหันไปพูดว่านายคะเชิญนายมานอนที่นี่เถิดแม่นางสนมผู้เป็นแม่ก็กล่าวกับกุมภโคสกะว่าเชิญพ่อคุณไปนอนกับน้องสาวเถิดพ่อเขาจึงนอนบนเตียงเดียวกับนางธิดาสนมและได้นำความเชยชิดกันในวันนั้นเองเมื่อรุ่งสางนางกุมารีร้องไห้แล้วผู้เป็นแม่จึงได้ถามว่าแม่หนูร้องไห้ทำไมจ๊ะบัดนี้กรรมชื่อนี้ได้เกิดขึ้นแล้วค่ะแม่กุมารีบอกช่างเถิดแม่หนูจักทำอะไรได้เจ้าได้สามีคนหนึ่งก็ดีส่วนกุมภโคสกะนี้ได้หญิงคอยดูแลแล้วก็ดีย่อมสมควรแล้วดังนั้นแล้วนางได้ทำกุมภโคสกะให้มาเป็นบุตรเขยแล้วเขาทั้งสองจึงอยู่ร่วมกันกับกุมภโคสกะต่อมาอีก2-3 วัน
นางสนมได้แอบส่งพระราชสารไปถึงพระราชาว่า ขอให้พระองค์ทรงมีพระบรมราชโองการให้จัดงานมหรสพในย่านถนน พวกรับจ้างทำงาน คนใดไม่จัดทำมหรสพในเรือน คนนั้นจะต้องถูกปรับด้วยเถิด พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงออกพระบรมราชโองการตามที่ได้ดังกล่าวมานั้น นางสนมจึงได้พูดกับกุมภโคสกะว่า ลูกเอ๋ย พระราชารับสั่งให้มีมหรสพทุกบ้านเรือน ใครไม่ทำจักถูกปรับ พวกเราจะต้องทำตามพระบรมราชโองการขัดขืนไม่ได้ กุมภโคสกะจึงบอกกับแม่ยายว่า ฉันทำงานรับจ้างก็เพียงได้อาหารมารับประทานมื้อหนึ่งเท่านั้น จะเอาเงินที่ไหนมาจัดงานมหรสพเล่าท่านแม่ แม่ยายจึงบอกลูกเขยว่า ลูกเอ๋ย ธรรมดาผู้อยู่ครองเรือนต้องเป็นหนี้บ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าไม่มีก็ไปยืมใครมาก่อน ค่อยใช้หนี้เขาทีหลังก็ได้ ไปเถอะลูก ไปยืมมาสัก1 กหาปณะหรือ2 กหาปณะก็พอ กุมภโคสกะตีเตียงแม่ยายแล้วบ่นพึมพำพลางเดินออกจากบ้านไป แล้วไปนำกหาปณะที่ฝังไว้มา1 กหาปณะและมอบให้แม่ยาย นางได้แอบส่งกหาปณะนั้นเพื่อไปถวายพระราชา พอเวลาล่วงไปอีก2-3 วัน นางก็ได้ส่งพระราชสารไปถวายพระราชาอีกให้ทรงรับสั่งให้มีมหรสพอีก กุมภโคสกะก็ต้องไปนำกหาปณะมาอีก1 กหาปณะ นางก็ได้ส่งกหาปณะนั้นเพื่อไปถวายพระราชาอีกเช่นเคย วันต่อมานางได้ส่งข่าวไปขอให้พระราชาส่งคนมารับเอากุมภโคสกะเข้าไปในพระราชนิเวศ พระราชาก็ได้ส่งราชบุรุษมา เมื่อพวกราชบุรุษมาที่ถนนอันเป็นที่อาศัยของผู้คนรับจ้างก็ได้ถามหากุมภโคสกะ เมื่อได้พบตัวแล้วจึงได้บอกว่าจงมากับเราเถิดพ่อมหาจำเริญ พระราชารับสั่งให้นายเข้าเฝ้า กุมภโคสกะไม่ปรารถนาจะไปจึงได้บอกว่าพระราชาไม่เคยรู้จักกับข้าพเจ้าเรื่องอะไรจึงรับสั่งให้ข้าพเจ้าเข้าเฝ้า เมื่อไม่ยอมไปแต่โดยดีพวกราชบุรุษก็ได้ฉุดไปโดยพละการ เมื่อนางสนมเห็นดังนั้นจึงทำทีท่าเป็นขู่ตะคอกราชบุรุษว่าพวกไม่มีมารยาทเจ้าพวกนี้ไม่ควรฉุดบุตรเขยของเราเยี่ยงนี้ แล้วหันมาปลอบลูกเขยว่าไปเถิดลูกเมื่อถึงพระราชวังแล้วแม่จะกราบทูลพระราชาให้ตัดมือตัดเท้าคนพวกนี้เสีย ว่าแล้วนางได้รีบพาบุตรีล่วงหน้าไปก่อนเมื่อถึงพระราชวังก็รีบเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวให้พร้อมสับตามแบบชาววังและได้ยืนรอเข้าเฝ้าพระราชาอยู่ณส่วนหนึ่งอันเหมาะสมแก่ตน กุมภโคสกะถูกฉุดกระชากลากไถมาเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารจนได้ พระราชาตรัสถามว่าเจ้าหรือชื่อกุมภโคสกะพะยะค่ะข้าพระพุทธเจ้าชื่อกุมภโคสกะเพราะเหตุไรเจ้าจึงปกปิดทรัพย์อันมากไว้ใช้สอยพระราชาถามข้าพระพุทธเจ้าไม่มีทรัพย์พะยะค่ะข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจนหาเลี้ยงชีพโดยการรับจ้างเจ้าอย่าลวงเรากุมภโคสกะเรารู้ว่าเจ้าเป็นผู้มีทรัพย์สินมากพระราชาบอกข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจนไม่มีทรัพย์พระเจ้าข้าเขายังไม่ยอมรับแล้วกหาปณะนี้ของใครกันพระราชาตรัสพลางชูกหาปณะให้ดูกุมภโคสกะเหลือบมองและจำกหาปณะของตนได้ก็ตกใจและได้คิดว่าตายจริงเราหายนะแล้วกหาปณะนี้มาถึงมือของพระราชาได้อย่างไรหนอเขาจึงมองดูทางโน้นทางนี้
จึงได้เห็นหญิงทั้งสองแต่งกายสวยงามอย่างชาววังยืนอยู่ริมพระทวารของห้องจึงได้คิดว่ากรรมนี้สำคัญหนอชะรอยพระเจ้าอยู่หัวพึงแต่งหญิงเหล่านี้ให้ไปล่อลวงเราแน่นอนเขาจึงเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยตลอดพระราชาทรงตรัสถามต่อไปว่าพูดไปเถอะกุมภโคสกะทำไมเจ้าถึงทำเยี่ยงนี้ทำไมเจ้าจึงปกปิดทรัพย์อันมากเอาไว้กุมภโคสกะเล่าความแต่หนหลังของตนให้ฟังทั้งหมดเพราะข้าพระพุทธเจ้าไม่มีที่พึ่งจึงต้องปกปิดทรัพย์เอาไว้พระเจ้าข้าก็คนเช่นเราไม่ควรเป็นที่พึ่งของเจ้าหรือพระราชาตรัสควรพระเจ้าข้าเขาตอบถ้าอย่างนั้นทรัพย์ของเจ้ามีเท่าไหร่พระราชาตรัสถามมี40 โกฏพระเจ้าข้าเขาตอบได้ใช้อะไรไปขนจึงจะควรพระราชาถามใช้เกวียนหลายๆเล่มพระเจ้าข้าเขาตอบดังนั้นพระราชาจึงทรงรับสั่งให้เอาเกวียนไปขนทรัพย์ของเขามากองไว้หน้าพระลานหลวงแล้วจึงทรงรับสั่งให้คนในเมืองราชคฤห์มาประชุมรวมกันแล้วทรงตรัสถามว่าในเมืองนี้มีใครมีทรัพย์เท่านี้บ้างไม่มีเลยพระเจ้าค่ะราษฎรทูลแล้วควรทำอย่างไรกับกุมภโคสกะพระราชาทรงถามควรยกย่องเขาพระเจ้าค่ะราษฎรทูลพระราชาจึงทรงแต่งตั้งตำแหน่งเศรษฐีใหม่ให้กุมภโคสกะและยังทรงพระราชทานบุตรีของนางสนมนั้นให้เป็นภรรยาแก่เขาด้วยแล้วทรงเสด็จไปสำนักแห่งพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยนายกุมภโคสกะนั้นกราบถวายบังคมแล้วทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี่คือกุมภโคสกะเศรษฐีคนใหม่ของข้าพระองค์คนมีปัญญาอย่างนี้ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นเลยมีทรัพย์มากถึง40 โกฏกลับไม่มีอาการเย่อหยิ่งไม่อวดตนไม่มีความทะนงตนทำตัวประดุจคนเข็นใจนุ่งห่มผ้าเก่าๆทำงานรับจ้างเป็นเพียงแขกยามอยู่ที่ถนนอันเป็นที่อยู่ของผู้คนรับจ้างแล้วพระราชาทรงเล่าเรื่องทั้งปวงถวายให้พระศาสดาทรงทราบและกล่าวสรุปลงว่าคนมีปัญญาเห็นปานนี้ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยพระศาสดาทรงตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรชีวิตของคนผู้เป็นอยู่อย่างกุมภโคสกะชื่อว่าประกอบด้วยธรรมมีความสุขความเจริญเป็นผลส่วนโจรกรรมเป็นต้นเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนบีบคั้นย่อมมีความทุกข์เป็นผลในคราวเสื่อมทรัพย์การประกอบอาชีพเช่นการทำนาและรับจ้างชื่อว่าเป็นการกระทำอันประกอบด้วยธรรมเป็นความใหญ่คือยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียรบริบูรณ์ด้วยสติมีการงานบริสุทธิ์ใคร่ครวญด้วยปัญญาแล้วจึงกระทำการสำรวมระวังกายวาจาใจด้วยดีเลี้ยงชีวิตโดยธรรมไม่ประมาทดังมีนัยยะได้พรรณนามาแล้วแต่ต้นดังนี้แล